สมมุตินะครับถ้าผมบอกว่าเทปกาวม้วนเนี้ยราคาเกือบ150,000คุณจะหาว่าผมบ้าป่ะ แต่เชื่อไหมครับว่าในโลกของแฟชั่นระดับไฮเอ็นด์มันมีกำไลข้อมือที่หน้าตาเหมือนเทปกาวเป๊ะๆขายในราคา 150,000 บาทจริงๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ยุคที่ความร่ำรวยคือการแสดงและคนรวยระดับท็อปกำลังแย่งกันจ่ายเงินหลักแสนเพื่อให้ตัวเองดูเหมือนคนจนครับ สวัสดีครับผมไอซ์จากไอซ์สไตล์ CG วันนี้เราจะมาขยี้ประเด็นแฟชั่นที่กำลังทำเอาคนธรรมดาอย่างเราถึงกับต้องขยี้ตาแล้วขยี้ตาอีก คุณเคยสังเกตไหมครับว่าเดี๋ยวนี้มหาเศรษฐีเซเลบหรือแบรนด์หรูๆเขาขยันออกคอลเลกชันเสื้อผ้าที่ดูขาดรุ่งริ่งเปื้อนโคลนหรือดูเหมือนไปคุยมาจากกองขยะ วันนี้เราจะมาถอดรหัสเทรนด์ที่เรียกว่า poverty chic หรือความยากจนเชิงสุนทรียะกันครับว่าทำไมความขัดสนถึงกลายมาเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยได้ Let's go ก่อนอื่นมาทำความรู้จักคำนี้กันก่อนครับ poverty chic หรือบางทีเขาก็เรียกว่า homeless chic คัวคอหรือ recession dressing มันคือปรากฏการณ์ที่กลุ่มผู้บริโภคระดับบนสุดของพีระมิดเศรษฐกิจหันมาใส่เสื้อผ้าเครื่องประดับที่จงใจออกแบบมาให้ดูสุดโทรมขาดรุ่งริ่งสกปรกซึ่งเป็นการจำลองวิถีชีวิตของชนชั้นแรงงานระดับล่างมาเป๊ะๆแต่เดี๋ยวก่อนมันไม่เหมือนวัฒนธรรมพังหรือกรันช์ในยุคก่อนนะครับอันนั้นเขามีรากฐานมาจากคนชนชั้นล่างจริงๆเพื่อแสดงความขัดขืนต่อสังคมแต่ poverty chic ในยุคนี้มันเป็นสุนทรียศาสตร์แบบบนลงล่างท็อปดาวคือถูกยัดเยียดและกำหนดทิศทางโดยบริษัทแฟชั่นยักษ์ใหญ่ระดับโลกครับสัญลักษณ์ของความรวยไม่ใช่การประดับเพชรเม็ดเป้งหรือโลโก้ตะโกนอีกต่อไปแต่ร่องรอยการถูกทำลายและความเปรอะเปื้อนต่างหากที่ถูกเปลี่ยนให้เป็นเครื่องหมายของสถานะที่เหนือกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เพิ่งมาฮิตยุคนี้นะครับถ้าเรานั่งไทม์แมชชีนกลับไปในยุคก่อนการปฏิวัติฝรั่งเศสนู่นเลยพระนางมารีอองตัวเน็ตถึงขั้นสร้างฟาร์มที่ชื่อว่าฮาโมเดลาเรนในเขตพระราชวังแวร์ซายน์สร้างมาทำไมรู้ไหมครับเพื่อให้ตัวเองและข้าราชบริพารได้หลีกหนีความเครียดแล้วมาสวมบทบาทสมมุติเป็นหญิงชาวนาและคนรีดนมวัวเล่นๆซะงั้นนักสังคมวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่าการลดระดับชั้นทางสังคมของตนลงมาเพื่อหาความแปลกใหม่ครับพอมาถึงยุค 1970 แฟชั่นชั้นสูงโฮสกูตัวก็เริ่มหาแรงบันดาลใจจากท้องถนนอย่างคอลเลกชันพังฉีกของซานดราโรสในปี 1978 ที่จำลองรอยขาดของเสื้อผ้าขึ้นมา รอยขาดนั้นดูเหมือนอุบัติเหตุแต่จริงๆคือถูกเย็บเก็บขอบมาอย่างเนียบเพื่อไม่ให้ผ้าลุยหรือในยุค 1980 ที่เศรษฐกิจถดถอยคนรวยในลอนดอนก็เริ่มแต่งตัวสไตล์นักศึกษาที่ตกทุกข์ได้ยาก Recession Chic เอาเสื้อผ้ามาใส่ซ้อนกันหลายๆชั้นใส่รองเท้าบูทคนงานอย่างด็อกมาร์ตินส์สิ่งที่เคยเป็นความจำเป็นในการปกป้องร่างกายของคนใช้แรงงานถูกเอามาทำเป็นแค่เครื่องประดับสำหรับคนรวยเฉยเลยคุณอาจจะถามว่าไอซ์แล้วพวกเศรษฐีเขาจะใส่เสื้อขาดๆไปทำไมวะเงินก็มีคำตอบมันซ่อนอยู่ในทฤษฎีทางสังคมวิทยาครับปีแอร์บูดิเยอร์เคยเสนอแนวคิดเรื่องทุนทางวัฒนธรรมเขาบอกว่ารสนิยมเนี่ยไม่ใช่เรื่องของพรสวรรค์แต่ถูกกำหนดโดยชนชั้นสำหรับคนที่มีอำนาจและทุนทางวัฒนธรรมสูงๆเขามองว่าการอวดรวยแบบใส่ทองเส้นเท่าหนวดกุ้งหรือใส่แบรนด์เนมตะโกนมันดูหยาบคายไร้รสนิยมและเป็นพฤติกรรมของเศรษฐีใหม่ครับดังนั้นการใส่เสื้อผ้าซอมซ่อหรือของที่เสื่อมสภาพจึงเป็นกลยุทธ์ขั้นสูงเป็นการบอกว่าฉันเนี่ยมีความรู้ทางศิลปะลึกซึ้งพอที่จะมองข้ามความสวยงามแบบผิวเผินและเข้าถึงคุณค่าเชิงแนวคิดที่ซ่อนอยู่ในความขี้ริ้วขี้เหร่ได้นะจ๊ะเสื้อผ้าหลุดลุ่ยพวกนี้เลยทำหน้าที่เป็นทุนทางวัฒนธรรมที่ถูกทำให้เป็นวัตถุไปโดยปริยายแถมยังมีทฤษฎีที่เรียกว่า trickle down signals การส่งสัญญาณแบบอ้อมวงคือแฟชั่นมันกระโดดจากชนชั้นล่างสุดข้ามไปหาชนชั้นบนสุดโดยข้ามหัวชนชั้นกลางไปเลยครับเพราะอะไรเพราะชนชั้นกลางมักจะกังวลเรื่องสถานะตัวเองเลยต้องแต่งตัวให้ดูแพงไว้ก่อนเลี่ยงเสื้อผ้าขาดเด็ดขาดคนรวยสุดๆเลยใช้ช่องโหว่นี้แต่งตัวขี้ริ้วขี้เหร่เพื่อบอกว่าฉันรวยจนไม่ต้องพิสูจน์อะไรแล้วเว้ยเป็นการอวดรวยแบบ stealthy wealthy หรือรวยแบบเงียบๆนั่นเองทีนี้เรามาดูตัวตึงของวงการที่ทำเอาชาวเน็ตอ้าปากค้างกันบ้างครับเริ่มที่บาเลนเซียกาภายใต้การนำของเดมน่ากวาซาเลียพี่แกปล่อยของแรงอย่าง ท
Trash Pouch กระเป๋าหนังลูกวัวคุณภาพสูงเคลือบเงาที่ออกแบบมาให้หน้าตาเหมือนถุงขยะพลาสติกเป๊ะๆราคาเบาๆแค่$1,790หรือเกือบ 64,000 บาทเดมน่าบอกเองเลยว่าใครบ้างล่ะจะไม่ชอบเรื่องอื้อฉาวในวงการแฟชั่นยังไม่พอนะแบรนด์นี้ยังมีรองเท้า Paris Destroy Sneaker รองเท้าผ้าใบที่ผ่านการทำลายล้างขั้นสุดมีรอยกรีดเปื้อนคราบดำรอยไหม้ในราคา$1,850ชาวเน็ตด่าเปิงว่านี่มันคุณนิยมที่ไร้ขอบเขตและน่ากลัวชัดๆแถมยังมีกระโปรงผ้าขนหนูทาวสเกิร์ตราคา$925จนแบรนด์เฟอร์นิเจอร์อย่างอีเกียต้องออกมาทำโฆษณาล้อเลียนขายผ้าเช็ดตัวรุ่นวินนานในราคาแค่$20เท่านั้นแสบมากไปดู Golden Goose กันบ้างกับรองเท้ารุ่น Superstar Tape Sneaker ราคา$530ที่เอารองเท้ามาทำเก่าและเอาเทปกาวมาพันประติดประต่อไว้จนคนใน Twitter ด่าว่านี่คือจุดสูงสุดของระบบทุนนิยมที่เอาความลำบากของคนที่ไม่มีเงินซื้อรองเท้ามาทำเป็นแฟชั่นหรือจะเป็นฝั่งสายสตรีทอย่าง Yeezy Collection Season 1 ที่มี Destroy Sweater เสื้อกันหนาวไหมพรมที่ขาดรุ่งริ่งเหมือนโดนหมากัดมาทั้งตัวในราคา$2,600หรือเกือบ100,000 บาทฟังดูตลกร้ายใช่ไหมครับนักสังคมวิทยาดร. Karen Bethes-Hownon อธิบายเรื่องนี้ว่ามันคือการบริโภคความยากจนอย่างมีเหตุผลคนรวยกำลังทำตัวเป็นนักท่องเที่ยวทางชนชั้นครับคือไปหยิบยืมเอาสัญลักษณ์ความยากลำบากเช่นความอดอยากคนไร้บ้านหรือเสื้อผ้าขาดมาใส่เป็นเครื่องแต่งกายชั่วคราวเพื่อหาความตื่นเต้นพอหมดวันก็ถอดชุดเปื้อนฝุ่นพวกนี้ทิ้งแล้วกลับไปนอนเตียงนุ่มๆในคฤหาสน์ของตัวเองซึ่งมันเป็นการลดทอนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของคนที่จนจริงๆอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่น่าเจ็บปวดคือมาตรฐานคู่ในสังคมครับมีคนเคยตั้งคำถามใน X ว่าอะไรที่ดูไร้ค่าถ้าคุณจนแต่กลับดูมีระดับถ้าคุณรวยคำตอบคือถ้าคนรวยใส่อะไรขาดสังคมจะชมว่าล้ำหน้าทางสไตล์แต่ถ้าคนทำงานหาเช้ากินค่ำใส่ชุดแบบเดียวกันพวกเขาจะถูกมองเหยียดและถูกเลือกปฏิบัติทันทีเพราะรอยขาดของคนรวยคือทางเลือกแต่ของคนจนคือข้อจำกัดทางการเงินครับแล้วรู้ไหมครับว่าใครคือเหยื่อที่แท้จริงของการตลาดแบบนี้คำตอบคือคนชนชั้นกลางครับแบรนด์หรูมักจะใช้วิธีสร้างความขาดแคลนเทียมถึงขั้นยอมเผาสินค้าทิ้งดีกว่าเอามาลดราคาให้เสียภาพลักษณ์แล้วใช้สื่อกระตุ้นให้ชนชั้นกลางรู้สึกว่าฉันต้องมีของพวกนี้นะถึงจะดูมีรสนิยมพอชนชั้นกลางต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาซื้อถุงขยะราคาเฉียดแสนกลไกนี้ก็สูบเอาความมั่งคั่งออกจากกระเป๋าพวกเขาและขังพวกเขาไว้ในวงจรที่ไม่มีวันรวยขึ้นได้จริงๆสรุปแล้วปรากฏการณ์ Poverty Chic ไม่ใช่แค่แฟชั่นแปลกๆขำๆนะครับแต่มันคือเครื่องมือของโครงสร้างอำนาจและระบบทุนนิยมที่อนุญาตให้อภิสิทธิชนลงมาสวมบทบาทลอกเลียนความยากไร้เพื่อความสนุกสนานโดยจงใจเพิกเฉยต่อความยากลำบากที่แท้จริงของคนรากหญ้าที่ไม่มีสิทธิ์เลือกถอดความจนนั้นทิ้งไปเหมือนแฟชั่นบนรันเวย์แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดยังไงกับเทรนด์การเอาความจนมาขายในราคาหลักแสนแบบนี้ถ้าเป็นคุณจะยอมจ่ายเงินซื้อรองเท้าเน่าๆปะเทปกาวในราคา$100,000ไหมคอมเมนต์บอกไอ้หน่อยด้านล่างนี้เลยถ้าชอบเนื้อหาสาระที่เจาะลึกสนุกและได้เปิดมุมมองใหม่ๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูและที่สำคัญกด Subscribe พร้อมสั่นกระดิ่งกริ๊งๆให้ช่อง iStyle CG ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปมันๆแบบนี้อีก สำหรับวันนี้ไอขอตัวไปเอาถุงดำที่บ้านมาผูกโบเดินแฟชั่นโชว์หน้าปากซอยก่อนละครับสวัสดีครับ